ลวดเชื่อม1เส้นค่าไฟกี่บาททดสอบโดยเครื่องเชื่อมอัลฟารุ่นคอมมานด์120แอมป์เริ่มต้นด้วยลวดเชื่อม 2.6 ปรับไฟ60แอมป์แต้มเหล็กบางด้วยระบบฮอตสตาร์ทที่เริ่มต้นการเชื่อมได้ง่ายในกระแสแอมป์ที่ต่ำหมดลวดเชื่อมไป1เส้นใช้ไฟฟ้าไป15สตางค์ผมคิดหน่วยละ4 บาทนะครับแล้วมาลองเชื่อมเหล็กหนาด้วยลวดเชื่อม 2.6 ปรับไฟ80แอมป์เชื่อมด้วยการลากยาวได้ง่ายๆด้วยระบบ IGBT ที่ช่วยให้กระแสเชื่อมเรียบเสมอตลอดการเชื่อมใช้ไฟฟ้าไป18สตางค์ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยระบบ VRD ป้องกันไฟดูดขณะเปลี่ยนลวดเชื่อมมาเป็น 3.2 ปรับไฟ100แอมป์เชื่อมด้วยการแต้มหายห่วงเรื่องลวดเชื่อมติดกับระบบ Anti Stick ใช้ไฟฟ้าไป19สตางค์ลองไปให้สุดที่122แอมป์กับลวดเชื่อม 3.2 ลากยาวถ้าพังก็มีรับประกัน1ปีนะครับแต่มันจะตัด OC ก่อนถ้าเครื่องทำงานหนักเกินแต่ผมนี่เบเกอร์15แอมป์ทิปไปก่อนเลยนะครับใช้ไฟฟ้าไป20สตางค์ถ้าสนใจเครื่องเชื่อมอัลฟาคอมมานด์ตามลิงก์ด้านล่างราคาพันแก่ๆสวัสดีครับ HJ สารพัดสร้าง